สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอิตาลีและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรเชลซีซึ่งสุดยอดนักเตะคนนั้นคือจานฟังโกโซล่าจานฟังโกโซล่าเกิดเมื่อวันที่5 กรกฎาคมปีค.ศ. 1966ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ57 ปีซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมจากนั้นนะครับจานฟังโกโซล่ามีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่168 เซนติเมตรซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอิตาลีจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของจานฟังโกโซล่ากันดีกว่านะครับจานฟังโกโซล่าเขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำหรือกองกลางตัวลุกเป็นหลักซึ่งจานฟังโกโซล่านะครับเขาเป็นผู้เล่นนักเตะที่มีความสามารถในด้านการควบคุมบอลมีทักษะการเลี้ยงบอลและวิสัยทัศน์และความสามารถในการจ่ายบอลหรือเปิดบอลด้วยเท้าข้างใดข้างหนึ่งซึ่งโซล่าเขายังเป็นนักเตะที่มีความฉลาดทางยุทธวิธีการเล่นและมีความสามารถในการอ่านรูปแบบเกมหรือมีสายตาที่เฉียบคมซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับเขามักจะเป็นนักเตะที่ชอบสร้างโอกาสและสร้างจังหวะแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมตลอดในช่วงอาชีพของเขาแต่โซล่าเขามีข้อเสียอยู่คือเขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างเล็กแต่ด้วยความที่รูปร่างเล็กของเขานะครับทำให้โซล่ามีความสมดุลที่ดีทำให้เขามีความว่องไวและคล่องตัวอย่างมากซึ่งเมื่อรวมกับความสามารถการเร่งความเร็วและทักษะในการครอบครองบอลนะครับทำให้โซล่าเป็นนักเตะที่มักเปลี่ยนทิศทางการเล่นไปกับบอลได้อย่างอิสระและรวดเร็วในพื้นที่คับแคบและยังทำให้เขาสามารถเอาชนะกองหลังด้วยการหลอกล่อในสถานการณ์1 ต่อ 1ได้เป็นอย่างดีจานฟังโกโซล่านะครับยังเป็นนักเตะที่เชี่ยวชาญในการสังหารจุดโทษและลูกเตะมุมซึ่งความเชี่ยวชาญในการสังหารลูกจุดโทษและลูกเตะมุมของจานฟังโกโซล่านะครับแทบจะอยู่ในอันดับต้นๆของยุโรปในช่วงยุคของเขาเลยต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของจานฟังโกโซล่าต่อนะครับจานฟังโกโซล่าเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1984ในช่วงอายุวัย18 ปีโดยจานฟังโกโซล่าเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรนูริสสโมสรเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีซึ่งจานฟังโกโซล่าเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรนูริสได้2 ฤดูกาลและลงรับใช้ให้นูริสได้31 นัดรวมทุกรายการและเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรซาร์ซารีตอเรสสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีโดยในช่วงที่จานฟังโกโซล่าเขาอยู่ลงรับใช้ซาร์ซารีตอเรสนะครับจานฟังโกโซล่าเขาได้พาสโมสรซาร์ซารีตอเรสขึ้นจากลีกเลกาโปดิวิชั่น2ลีกฟุตบอลสูงสุดอันดับ4ในประเทศอิตาลีสู่ลีกเลกาโปพรีมาดิวิชั่นลีกฟุตบอลสูงสุดอันดับ3ของประเทศในช่วงนั้นโดยจานฟังโกโซล่าเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรซาร์ซารีตอเรสได้3 ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง88 นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีค.ศ. 1989จานฟังโกโซล่าเขาได้ย้ายจากสโมสรซาร์ซารีตอเรสเข้าสู่สโมสรนาโปลีสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีโดยในช่วงแรกของจานฟังโกโซล่ากับนาโปลีนะครับจานฟังโกโซล่าในช่วงนั้นเขาได้เริ่มต้นสร้างชื่อเสียงและเริ่มเป็นที่รู้จักโดยเฉพาะการประสานงานร่วมกันระหว่างจานฟังโกโซล่าและดิเอโกมาลาโดน่าสุดยอดนักเตะดาวดังชาวอาร์เจนตินาในช่วงนั้นซึ่งเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและ
พาสโมสรนาโปลีคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาแชมป์ลีกของประเทศอิตาลีได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันทีและหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่จานฟังโกโซล่าลงรับใช้สโมสรนาโปลีนะครับจานฟังโกโซล่าพาสโมสรนาโปลีคว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลี1ฤดูกาลซึ่งจานฟังโกโซล่าเขาลงรับใช้สโมสรนาโปลีได้4ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง136นัดรวมทุกรายการและได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงปีคริสตศักราช1993จานฟังโกโซล่าเขาได้ย้ายจากสโมสรนาโปลีเข้าสู่สโมสรปาม่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีในช่วงนั้นโดยในช่วงแรกของจานฟังโกโซล่ากับปาม่านะครับเขาได้ย้ายเข้ามาเป็นนักเตะผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นซึ่งเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและได้กลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลในสโมสรปาม่าในช่วงนั้นไม่นำซ้ำนะครับจานฟังโกโซล่ายังทำประตูให้กับปาม่าในฤดูกาลแรกได้ถึง18ประตูจากการลงเล่นในลีกของเขาซึ่งเขายังเป็นดาวยิงอันดับ2ในฤดูกาลนั้นอีกด้วยโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่จานฟังโกโซล่าลงรับใช้สโมสรปาม่านะครับจานฟังโกโซล่าพาสโมสรปาม่าคว้าแชมป์อย่างยูฟ่ายูโรปาลีกแชมป์ลีกรายการรองในทวีปยุโรปและยูโรเปียนซูเปอร์คัพอย่างละ1รายการโดยจุดเปลี่ยนของจานฟังโกโซล่ากับปาม่านะครับได้เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลที่3สโมสรปาม่าในช่วงนั้นได้แต่งตั้งผู้จัดการทีมอย่างคาร์โลอันเชลอตติเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่โดยคาร์โลอันเชลอตติเขามีแผนโดยใช้กองหน้าตัวยืน2ตัวในสนามซึ่งจานฟังโกโซล่าเป็นนักเตะสไตล์กองหน้าตัวต่ำหรือกองกลางตัวลุกจึงเป็นเหตุทำให้จานฟังโกโซล่าเริ่มโดนลดบทบาทในสนามและได้มองหาความท้าทายใหม่ๆและย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยจานฟังโกโซล่าทำประตูให้กับสโมสรปาม่า64ประตูจากการลงเล่นถึง149นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรปาม่าได้3ฤดูกาลกว่าๆซึ่งในช่วงท้ายปีคริสตศักราช1996จานฟังโกโซล่าเขาได้ย้ายจากสโมสรปาม่าเข้าสู่สโมสรเชลซีสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นย้ำนะครับว่าในช่วงนั้นซึ่งปัจจุบันสโมสรแห่งนี้ได้กลายเป็นสโมสรใหญ่ในอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในช่วงแรกของจานฟังโกโซล่ากับเชลซีนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงและคนสำคัญของสโมสรกับแฟนบอลในช่วงแรกของช่วงเวลานั้นได้ทันทีไม่นำซ้ำนะครับจานฟังโกโซล่าเขายังมีส่วนสำคัญในการพาเชลซีคว้าแชมป์อย่าง FA คัพมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาได้ทันทีซึ่งหลังจากนั้นจานฟังโกโซล่าเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรเชลซีได้อย่างยาวนานและพาเชลซีครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการกวดแชมป์มากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมาโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงจานฟังโกโซล่าลงรับใช้สโมสรเชลซีนะครับจานฟังโกโซล่าเขาได้พาสโมสรเชลซีคว้าแชมป์อย่าง FA คัพได้2รายการและ EFL คัพและ FA Community Shield ได้อีกอย่างละ1รายการซึ่งจานฟังโกโซล่าเขายังพาสโมสรเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพและยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอีกอย่างละ1รายการซึ่งในช่วงที่จานฟังโกโซล่าเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเชลซีในช่วงนั้นนะครับนั่นคือเขาได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเชลซีโดยเป็นการโหวตของแฟนๆของสโมสรเชลซีในช่วงนั้นโดยจานฟังโกโซล่าเขาทำประตูให้กับสโมสรเชลซีได้ถึง80ประตูจากการลงเล่นถึง311นัด
รวมทุกรายการ และลงรับใช้สโมสรเชลซีได้ถึง 7 ฤดูกาลซึ่งหลังจากที่จานฟังโกโซล่าเขาพาสโมสรเชลซีครอบครองแชมป์มากมาย และลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2003 จานฟังโกโซล่าเขาได้ย้ายจากสโมสรเชลซีเข้าสู่สโมสรกายาลีสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีโดยในช่วงแรกของจานฟังโกโซล่ากับกายาลีนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเป็นนักเตะผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรกายาลีขึ้นจากลีกเซเรียบีสู่กันโชเซเรียอาในฤดูกาลแรกของเขาและหลังจากนั้นนะครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่ 2 ของเขากับกายาลีจานฟังโกโซล่าก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยจานฟังโกโซล่าเขาทำประตูให้กับสโมสรกายาลีได้ 27 ประตูจากการลงเล่นถึง 81 นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรกายาลีได้ 2 ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของจานฟังโกโซล่าต่อนะครับจานฟังโกโซล่าในนามทีมชาตินะครับจานฟังโกโซล่าลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีซึ่งจานฟังโกโซล่าเขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีคริสตศักราช 1991 โดยจานฟังโกโซล่าในนามทีมชาตินะครับเขาไม่ค่อยมีบทบาทกับทีมชาติอิตาลีเท่าไหร่ซึ่งเขาได้เริ่มต้นกับทีมชาติอิตาลีในช่วงวัยเกือบ 25 ปี และเริ่มมีบทบาทเด่นกับทีมชาติในช่วงวัย 28 ปี แต่เขาก็ไม่สามารถพาทีมชาติเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ โดยจานฟังโกโซล่าเขาทำประตูให้กับทีมชาติอิตาลีได้แค่ 10 ประตูจากการลงเล่นแค่ 35 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งจานฟังโกโซล่าลงรับใช้ในนามทีมชาติแค่ 7 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 1997 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของจานฟังโกโซล่าสุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอิตาลีและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรเชลซีซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ